คือหนูนะวันนั้นน่ะหนูแค่แบบหนูแค่รู้สึกว่าแบบคือหนูเองอ่ะก็ไม่ค่อยได้กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบหนูก็อยากอยู่แบบอยากอยู่บ้านอยากอยู่บ้านสักคืนนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาอ่ะมีเวลามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือหนูก็แบบแค่อยากให้เขาแบบเห็นใจหนูนะวันนั้นหน่อยแต่ว่าคือแบบเหมือนเขาก็น่าจะแบบกำลังอยู่ในอารมณ์เขานั่นแหละหนูก็เลยแบบน้อยใจเขาขึ้นมาอย่างเงี้ยก็สุดท้ายมันก็กลับมาที่ประเด็นว่าถ้าต่างคนต่างมีเหตุผลของกันและกันอย่างแข็งแรงก็อยู่ที่ใครจะยอมใครอยู่ที่ใครจะยอมใครเท่านั้นเองการอยู่ด้วยกันมันต้องมีฝ่ายหนึ่งแรงฝ่ายหนึ่งเบาฝ่ายหนึ่งยอมฝ่ายหนึ่งสำหรับพี่นะ